ศูนย์รับฝากความเสียใจเขียนโดยสื่ออีแปลโดยรักสิริบทตัวอย่างโดยพิจิอิ EP ที่1บางทีความเสียใจอาจไม่เคยสิ้นสุดอย่างแท้จริงบทที่1เข้ากล่องคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่รับฝากความเสียใจนั้นไม่ใช่คนที่คอยรับฝากสิ่งของแต่เป็นคนที่ช่วยดูแลรักษาความเสียใจแทนผู้อื่นต่างหาก 17.08 น.ที่นี่คือที่นั่นใช่ไหมคะเด็กสาววัยรุ่นในเครื่องแบบนักเรียนถามด้วยความสงสัยมือกอดถุงกระดาษใบหนึ่งไว้แนบอกเธอยืนยืดคอพยายามชะเง้อมองด้านในของเคาน์เตอร์ดวงตากลมโตสอดสายไปมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่นั่นคือที่ไหนล่ะชายหนุ่มในชุดสูทสีดำพอดีตัวสวมถุงมือสีขาวถามเธอกลับประเมินด้วยสายตาแล้วชายคนนี้น่าจะมีอายุไม่ถึง30 ปีเด็กสาวเห็นบนป้ายทรงสามเหลี่ยมเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์เขียนไว้ว่าศูนย์รับฝากความเสียใจเจ้าหน้าที่รับฝากหงเห่าก็คือที่ว่าสามารถส่งของกลับไปยังอดีตได้ใช่หรือเปล่าคะหงเห่าพยักหน้าแล้วถามกลับคุณมีของจะส่งใช่ไหมครับหาเด็กสาวทำหน้างงคุณมีของที่จะส่งไปยังอดีตใช่ไหมครับหงเห่ามองดูกระดาษในมือเด็กสาวแล้วพูดไม่งั้นก็คงมาถึงที่นี่ไม่ได้หรอกคือว่าหนูเก็บมันได้บนรถไฟใต้ดินนะคะเด็กสาวก็ได้สติขึ้นมาเธอพยักหน้ารีบวางกระเป๋านักเรียนไว้บนเคาน์เตอร์แล้วหยิบจดหมายออกมาจากถุงกระดาษในถุงมีจดหมายอยู่2 ฉบับและพัสดุซองไม่ใหญ่นักอีกซองหนึ่งดูจากรูปร่างและขนาดของพัสดุนั้นแล้วสิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในน่าจะเป็นหนังสือปกแข็งเล่มหนึ่งหงเห่ามองเห็นพวงกุญแจที่ห้อยอยู่มุมหนึ่งของกระเป๋านักเรียนบนนั้นเขียนชื่อไว้ตัวเล็กๆว่าอ้ายหมิน10 นาทีก่อนบนขบวนรถไฟใต้ดินที่แล่นด้วยความเร็วสูงผู้โดยสารนั่งกระจัดกระจายอยู่ภายในตู้รถไฟกันเป็นกลุ่มๆเนื่องจากไม่ใช่ช่วงหัวค่ำจึงไม่อยู่ในช่วงเวลาเร่งด่วนคนในรถไฟจึงไม่มากนักที่นั่งก็ไม่ได้ถูกจับจองจนเต็มแน่นอ้ายหมินในวัย17 ปีนั่งอยู่ในตู้สุดท้ายของขบวนกำลังก้มหน้าก้มตาเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์มือถืออันที่จริงเธอไม่ชอบนั่งรถไฟใต้ดินเท่าไหร่นักเพราะพื้นที่แคบจนคนเบียดเสียดและอากาศที่แทบจะควบแน่นกลายเป็นน้ำแข็งไหนจะเสียงรถวิ่งดังกระหึ่มน่ารำคาญหากไม่ใช่ว่านี่เป็นวิธีกลับบ้านที่เร็วที่สุดแล้วก็เธอไม่มีทางโดยสารมันแน่ดังนั้นแค่เพียงก้าวเข้าไปในรถไฟใต้ดินเธอเป็นอันต้องล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาเลื่อนหน้าจอดูนั่นนี่ทันทีทุกครั้งใช่ว่าเธอจะติดโทรศัพท์มือถือจนห่างมือไม่ได้แต่เพราะอยากจะเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองไปก็เท่านั้นเองไอหมินกำลังเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านเธอจบชั้นมัธยมปีที่6เมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้ซึ่งเดือนนี้เธอก็กำลังจะไปเป็นเฟรชชี่ของมหาวิทยาลัยแล้ววันนี้เธอจึงกลับมาโรงเรียนเก่าเพื่อทำเรื่องเอกสารต่างๆหลายเดือนก่อนเธอทำคะแนนสอบได้ไม่เลวเลยแถมสูงติดอันดับต้นๆกับทุกวิชาจึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่หวังไว้ได้สำหรับอ้ายหมินแล้ววันเปิดภาคเรียนของมหาวิทยาลัยในวันพรุ่งนี้เท่ากับเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งของเธอทีเดียววันนี้เป็นวันเกิดของเธอกำลังจะอายุ18 ปีเต็มในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วหลายวันนี้แม่เอาแต่พร่ำพูดว่ามินจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะหนูยังไม่อยากโตเลยโตแล้วไม่เห็นจะดีตรงไหนแล้วเธอก็มักจะตอบกลับไปอย่างไม่ยินดีเช่นนี้วัดศาลเต้าประตูจะเปิดทางขวาเสียงประกาศดังขึ้นในขบวนรถไอหมินเงยหน้ามองที่สถานีให้แน่ใจแล้วก้มหน้าลงจมดิ่งอยู่กับโลกในโทรศัพท์มือถือต่อโรงเรียนของเธอตั้งอยู่ที่หนานกังแต่บ้านของเธออยู่ที่ปันเฉียวจึงจำเป็นต้องเดินทางข้ามจากฝั่งตะวันออกมายังฝั่งตะวันตกของไทเปเรียกว่าต้องผ่านทั้งทั่วไทเปถึงจะกลับบ้านได้ข่าวด่วน
หัวหน้าวงไอดอลบอยแบนด์ซุปเปอร์ประกาศลาออกจากวงในบ่ายวันนี้แฟนเพลงต่างร้องไห้ทำใจรับไม่ได้ไอหมินเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเจอพาดหัวข่าวบนหน้าเว็บไซต์แล้วก็อดพึมพำไม่ได้ว่านี่มันข่าวบ้าบออะไรกันเนี่ยเนื่องจากวัดซานต้าไม่ใช่สถานีใหญ่จึงมีคนขึ้นมาในขบวนรถไม่มากขณะที่ไอหมินกำลังดีอกดีใจที่เธอจะได้ยึดที่นั่ง2 ที่ไว้คนเดียวทันใดนั้นก็มีคนคนหนึ่งนั่งลงบนที่นั่งว่างด้านขวาของเธอไอหมินพยายามประคองศีรษะให้อยู่ในองศาเดิมแต่ค่อยๆเหลือบตามองไปรอบๆเพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าในขบวนรถยังมีที่นั่งอื่นว่างมากมายจากนั้นจึงลอบชำเลืองมองด้านขวามืออีกครั้งทันทีแล้วเห็นว่าคนนั้นเป็นคุณตาอายุราว70 ปีแต่เพราะแสงส่องลงมาจึงเกิดเงามืดจากหมวกเบเร่สีเทาบดบังใบหน้าเข้าไปกว่าครึ่งถึงจะดูภูมิฐานไม่แล้วแต่คงไม่ใช่คนสติไม่ดีนักหรอกนะเห็นอยู่ว่ามีที่นั่งว่างตั้งเยอะแล้วทำไมต้องมานั่งเสียจนชิดฉันอย่างนี้ด้วยล่ะไอมินบ่นกับตัวเองในใจพร้อมกับขยับตัวถอยห่างพยายามเว้นระยะห่างระหว่าง2 คนแล้วก้มหน้าก้มตาเลื่อนจอโทรศัพท์มือถือต่อช่วงข่าวทันเหตุการณ์บ่ายวันนี้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกันเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนเซี่ยงหยางเขตหนานกังนครไทเปขณะนี้กำลังนำตัวผู้บาดเจ็บ2 รายส่งโรงพยาบาลหนานกังอีกแล้วเหรอทำไมถึงรู้สึกว่าที่นี่ชอบเกิดอุบัติเหตุอยู่เรื่อยไอหมินคิดในใจขณะเดียวกันก็กดเปิดเพลงแล้วเร่งเสียงที่แผดผ่านหูให้ดังขึ้นพยายามจะกลบเสียงรถไฟฟ้าที่วิ่งดังกึงก้างและความรู้สึกไม่พอใจที่คนข้างๆขยับเข้ามาจนชิดแทบจะเบียดเธออยู่แล้วบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือบอกเวลา 16:18 นาทียังต้องใช้เวลาอีก15 นาทีกว่าจะถึงสถานีปันเฉียวสถานีไทเปผู้โดยสารสามารถปลิดขบวนรถไปยังสายตั้งชุนซินอีได้ที่สถานีนี้เสียงประกาศในขบวนรถดังมาในจังหวะที่เสียงร้องกับดนตรีเว้นช่วงกันพอดีขณะเดียวกับที่คนในขบวนเริ่มขยับไปที่ประตูเพื่อเตรียมจะลงสถานีไทเปเป็นจุดต่อรถไฟที่ใหญ่ที่สุดไม่เพียงเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟใต้ดิน2 สายเท่านั้นแต่ยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงและห้างสรรพสินค้าอีกด้วยจึงทำให้มีผู้คนเดินขวักไขว่คึกคักตลอดทั้งวันนอกจากนี้ยังมีศูนย์การค้าใต้ดินที่เธอมักจะเดินหลงทางเป็นประจำอีกด้วยพอประตูเปิดผู้คนต่างก็ทยอยกันลงจากขบวนรถไอหมินสังเกตเห็นว่าคุณตาที่นั่งอยู่ข้างๆก็ขยับลุกขึ้นเช่นกันดีเหลือเกินที่เขาลงสถานีนี้ไอหมินแอบร้องชัยโยด้วยความดีใจอยู่ในใจหากแต่หางตากลับเหลือบไปเห็นเงาสีดำของวัตถุอย่างหนึ่งพอเพ่งมองไปก็เห็นว่ามันคือถุงกระดาษหูหิ้วหน้าตาเรียบๆใบหนึ่งซึ่งคุณตาลืมไว้บนเก้าอี้เสียอย่างนั้นไอหมิงเงยหน้าขึ้นทันควันด้วยความร้อนใจพอดีกับที่ประตูรถไฟอีกขบวนหนึ่งที่อยู่อีกชานชาลาเปิดออกพอดีผู้คนจึงกลูกันออกไปเธอกวาดตามองไปรอบๆสุดท้ายก็เห็นร่างชายชราท่ามกลางฝูงชนอยู่ไกลลิบๆเธอจึงคว้าถุงกระดาษแล้วรีบพุ่งออกไปก่อนประตูรถจะปิดเสียงประตูรถไฟใต้ดินข้างหลังปิดลงไอหมินหายใจหอบแต่กลับหาร่างของชายชราไม่เจอเพราะเมื่อกี้เธอแอบมองหน้าเขาแค่แวบเดียวจึงจำรูปร่างหน้าตาเขาไม่ได้จำได้แค่ว่าชายชราสวมหมวกเบเร่เท่านั้นเวลานี้ไอหมินถึงได้รู้ตัวว่าเธอเลินเล่อเกินไปคงต้องเอาไปฝากไว้ที่ศูนย์รับฝากของหายแล้วสินะแต่เป็นของสำคัญคุณตาก็น่าจะร้อนใจมากเหมือนกันละมั้งไอหมินจับราวบันไดเดินขึ้นจากชั้นใต้ดินชั้น2ขึ้นไปยังชั้น1พอแตะบัตรโดยสารดังปี๊บแล้วก็ออกมาจากชานชราเบื้องหน้าคือคลื่นฝูงชนคึกคักจอแจราวกับตลาดกลางคืนทางเดินของศูนย์การค้าใต้ดินที่เดินทะลุผ่านไปได้และป้ายบอกทางต่างๆติดอยู่ทั่วสารทิศดูละลานตาไปหมดถึงแม้ว่า
ตลอดสองฝั่งในศูนย์การค้าใต้ดินจะมีร้านค้าหลากหลายประเภทและป้ายไฟสีสันสดใสแต่ก็ยังไม่อาจขับไล่ความรู้สึกอึดอัดของการเป็นพื้นที่ปิดทึบอันเป็นเอกลักษณ์ของศูนย์การค้าใต้ดินไปได้ไม่ว่าจะสว่างไสวแค่ไหนก็ปกคลุมระลอกความมืดมิดได้ไม่มิดอยู่ดีขอโทษนะคะขอทางหน่อยค่ะได้ยินเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังครั้นหันหลังกลับไปมองก็เห็นผู้หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งสวมชุดคลุมท้องสีฟ้าอ่อนดูแล้วน่าจะอายุราว40 ปีขอโทษด้วยค่ะเวลานี้เองอ้ายหมิ่นถึงได้รู้ตัวว่าเธอยืนขวางทางอยู่จึงรีบหลบไปยืนข้างๆทันทีที่นี่มันเขาวงกตชัดๆอ้ายหมิ่นถอนใจพยายามมองหาป้ายบอกทางจากบรรดาป้ายมากมายไม่ง่ายเลยกว่าจะเจอตัวหนังสือที่เขียนว่าศูนย์รับฝากของหายได้ในที่สุดจึงเดินไปตามทิศทางที่หัวลูกศรชี้เธอถอนใจออกมาอีกเคือกถ้าเกิดฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้ก็คงเป็นเรื่องปกติจะไม่มีทางที่จะปกติไปได้มากกว่านี้อีกแล้วแหละ